ว่าจะได้เรือสำเภาจีนเจิ้งเหอสัก1 ลำมีขั้นตอนการผลิตมากมายซึ่งในคลิปนี้จะพาไปชมขั้นตอนการเตรียมไม้เพื่อการผลิตเรือลำนี้สวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดล
หน้าซึ่งเป็นตอนที่ 2 ของการผลิตเรือลำนี้ นั่นคือการตัดไม้กงเรือจะมีเนื้อหาอย่างไรนั้นต้องติดตามในคลิปหน้ามาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการงานสร้างจากทุกประเทศที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติของแต่ละลำเรือโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือมากมายกว่า100รูปแบบเรือไว้สำหรับท่านที่ชื่นชอบงานเรือโบราณซึ่งทางชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบของเรือที่มีความละเอียดได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการซึ่งสามารถโทรตามเบอร์ 089-991-2901 ได้เลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมชเวงชิปโมเดลด้วยนะครับเพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปขอบคุณมากครับ